พักเลยปิดพักกันเป็นสัญญาณหมอเริ่มใหม่ได้เมื่อกี้4 นาทีตัวนี้มันเอ้าเป็นคนคิดนี่เด็มันบันทึกไปแล้วแย่อยู่อุตส่าห์ชิบะต่อใจเย็นครับกำลังร้อยสายอยู่เมย์ส่งมาเมย์ส่งสายมาให้หมดเลยครับโอเคปิดฝาเลยฝาบล็อกเลยเดี๋ยวจะฟังนู้นเห็นไหมเอามานี่บันทึกสะพายอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเอาไว้อันนี้สะพายตัวนี้ขึ้นมาที่นี้ตัวนี้กันไปข้างล่างห้องต้องเปิดประตูไว้แล้วนะพี่ครับผมชั้นน้ำดับน่าเดี๋ยวต้องจดเดี๋ยวจะอ้อดีกว่าครูเอาชั้นชั้นเลยเอาคนละคืนข้าวอะไรนี่เอาสองแล้วต่อยังครับนี่ก็ใส่แจ็คกระทายนะครับใส่กับใส่พีทไอกันนะครับไอสปีดนะแล้วก็เอามาเดินใส่กล้องนะครับไอกับข้อมีสีขาวแล้วเราต้องเก็บของมันบ้ายังเดินใส่เน็ตอยู่หลบเก็บหลบไปข้างๆเพราะว่าพี่นี่ไม่ได้เลยขี่หมุนเข้าไปถ่ายเอามีงานไม่ใช่จะมือละ5มือละ3มั่งบอกแล้วติดกองไว้ENC นะครับมือละ3มั่งแต่ RG6 มันใหญ่กว่านี้มั้งหัวเนี่ยเท่ากันอยู่ที่นี่เขาต่อแจ็คครับตัวนี้ก็สายเลียนนะครับช่างแมวจะต่อบวกกับลบนะครับจะเอาสีเอาไฟมาเลยฝุ่นเลยสะพายจะเกิดครับอันนี้จะเอาจะมีบวกมีลบบอกนะครับตัวนี้เจนอนนะครับช่างแมวก็จะใช้ตัวไหนติดคลิปห้างๆไอ้ตัวไซแลน3 หัวค้อนตัวลบใช้สีน้ำเงินนะครับตัวนี้ไฟลบ12 โวลต์นะครับตัวนี้ก็นี่ครับสีน้ำเงินไอ้สีเทาสีน้ำตาลนะครับต่อเป็นขั้วบวกนะครับโอเคครับอันนี้ครับนี่ก็ต่อเสร็จแล้วครับตัวด้านในต้องยึดกล้องแล้วใหญ่เข้าไว้คูไว้ก่อน
ไม่ขู่ลูกค้าขู่ใคร พนักงาน ขู่พนักงานนะสายนี่นะปรับอีกทีนะหยิบตัวกล้องก่อนเราก็ประกอบไว้บางส่วนแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วในการถ่ายทำนะครับ ตัวก็คันได้หนึ่งตัวก็สบายนะครับแต่ก็ง่ายนะครับเจาะไว้รอไว้นะครับ ลองมาประเด็นยังกันยากได้บ้างเลยเนาะสิเก่าก้นสิเห็นยังกันยาก โอ้ยโหดพอดูไปว่าไม่ได้ เฮ็ดเพิ่นเดียวคือเล่นว่าสิว่าเฮ็ดเพิ่นเดียว สุดที่มาสนใจขนาดนั้นเนี่ยผมเบิ่งเรื่องงาน ลูกน้องนั่งกินขนมที่หน้ากล่องเขายังบ่หลับ เห็นหรอ เพราะเรามาจากการขโมยโดยตรง ม ลูกน้องก็เลยมีผลต่อกล่องเลย ด้วยกันลูกน้องกันอ่ะ ที่พระเจ้า นี่ก็ปรับนะครับอันนี้ก็คงต้องปรับลงนะครับ เขาว่าห้างอยู่แน่ พวกเขาปลูกไม้เกียเนี่ยขายนี่นะปรับง่ายหน่อยนะเห็นเงาเลยนะครับล็อกฟอนต์ก็ได้พออยู่กันไปโยกเอาโยกมาโยกไม่ได้เสียงกันจะพาพิธีนะครับอันนี้ให้ต่อไอตัวแจ็คบีซีสัญญาณภาพไว้ก่อนนะครับตัวไฟอย่าเพิ่งต่อนะครับต้องวัดไฟกันว่าบวกลบต่อถูกไหมนะครับการกล้องเสียหายนะครับอย่าประมาทนะครับเพราะเราพากันได้นะครับทุกครั้งนะครับต้องวัดไฟตรงอะแดปเตอร์นี้ให้ดีก่อนนะครับเราเสียบกล้องเข้าไปโอเคเดี๋ยวภาพกันกี่นาทีแล้ว 8 เก็บเลยสต็อปคาร์บอน